มือถือ3พับ Huawei Mate X-T ราคารีเซ็ตทะลุ 200,000 บาทของอาจขาดตลาดยาวถึงปีหน้าเลยตอนนี้ยอดจองนะครับก็แต่1 ล้านเครื่องในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจาก Huawei เปิดตัวสั่งจองล่วงหน้าก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังวันที่เปิดตัวผ่านมา1 วันนะครับกระแสก็ไม่แผ่วเลยยอดพุ่งไป5 ล้านเครื่องแล้วเมื่อวันพุธที่แล้วตามรายงานเผยว่าล่าสุดนี้สินค้ายังไม่เพียงพอต่อความต้องการพ่อค้ารีเซลมือถือโอกาสนี้ทำให้ราคาแพงกว่าปกติไปถึง2 เท่าจากเดิมนะครับราคาอยู่ประมาณ 95,000 บาทตอนนี้เหมือนจะเหยียบไป 114,000 บาทแล้วครับเนื่องจากกระแสตอบรับมาดีขนาดนี้Huaweiก็เตรียมปรับปรุงขบวนการผลิตเพื่อลดช่องว่างระหว่างอุปสงค์กับอุปทานให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำไปได้เบื้องต้นพนักงานของ Huawei คาดการณ์คร่าวๆว่า Huawei Mate X-T จะพร้อมวางจำหน่ายที่หน้าร้านแบบต้องแย่งกันซื้อเลยนะครับและอาจต้องรอถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าหรืออย่างช้าสุดก็คือเดือนมีนาครับ